สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับสู่ Ideal Group Channel อย่างเช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Circular Economy ค่ะเศรษฐกิจหมุนเวียนคืออะไรในอดีตราว100 ปีที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมการบริโภคถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมีการใช้ทรัพยากรในทิศทางเดียวโดยนำทรัพยากรผ่านกระบวนการผลิตนำไปใช้งานและนำไปทิ้งเกิดเป็นขยะหรือของเสียโดยไม่คำนึงถึงการนำขยะหรือของเสียกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่การพัฒนาต่างๆเป็นการใช้ทรัพยากรบนฐานที่เรียกว่าเศรษฐกิจเส้นตรงนำไปสู่ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในอนาคตในขณะที่ความต้องการใช้ทรัพยากรมีแนวโน้มสูงขึ้นทำให้ระบบเศรษฐกิจจะต้องประสบปัญหาด้านต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะเศรษฐกิจหมุนเวียนคือแนวคิดการนำทรัพยากรที่ถูกใช้แล้วกลับมาแปรรูปและนำกลับมาใช้ใหม่เน้นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อแก้ไขปัญหาการใช้ทรัพยากรเกินความจำเป็นจากการขยายตัวของประชากรโลกและปัญหาการจัดการขยะข้อดีของการทำเศรษฐกิจหมุนเวียนคือเพื่อทำให้เกิดความมั่นคงในการใช้ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์และมีประสิทธิภาพสูงที่สุดโดยการเพิ่มสัดส่วนการรีไซเคิลและลดปริมาณของเสียอีกทั้งมีการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเกิดการสร้างโอกาสให้กับธุรกิจใหม่ส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อีกทางหนึ่ง 1. สร้างงานและผลักดันทางเศรษฐกิจ 2. เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันและสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากร 3. เพิ่มสัดส่วนการรีไซเคิลและลดปริมาณของเสีย 4. ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 5. ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก 6. สร้างโอกาสให้กับธุรกิจใหม่ และ 7. นะคะผลักดันการสร้างนวัตกรรมค่ะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนของสินค้าแบรนด์ดังต่างๆนะคะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะSpeedo นะคะได้ผลิตชุดว่ายน้ำที่ผลิตจากวัตถุดิบเศษผ้าส่วนทางด้าน Nike นะคะได้นำวัตถุดิบจากการรีไซเคิลมาใช้ในการผลิตเสื้อผ้าและรองเท้าทาง H&M ก็รับบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ใช่แล้วนำมาผลิตเป็นเสื้อผ้าใหม่ค่ะ Freytag นะคะผลิตกระเป๋าสะพายจากผ้าใบรถบรรทุกส่วน Patagonia เน้นการสร้างสินค้าลดการใช้ทรัพยากรและซ่อมแซมให้ใช้งานได้ค่ะตัวอย่างบริษัทที่น่าสนใจนะคะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Adidas ที่ร่วมกับ Parley องค์กรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผลิตรองเท้ารุ่น Ultra Boost ที่ใช้วัสดุจากขวดพลาสติกที่ถูกทิ้งในทะเล1คู่ใช้ขวดพลาสติกถึง11ขวดยอดผลิตรองเท้ารุ่นนี้เพิ่มขึ้นในทุกๆปีค่ะในปี 2560 นะคะได้ผลิต1ล้านคู่ในปีถัดมาปี 2561 ได้ผลิตเพิ่มเป็น5ล้านคู่และในปี 2562 ได้ผลิตเพิ่มขึ้นถึง11ล้านคู่ค่ะสำหรับโครงการ Bioplastic Europe นะคะมีเป้าหมายที่จะนำเครือข่ายเชิงกลยุทธ์และการวิจัยที่ประสานความรู้ที่มีอยู่ทั่วยุโรปกระตุ้นแนวคิดใหม่และการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วทั้งแนวการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนแนวทางแบบองค์รวมและความร่วมมือในการวิจัยการนำพลาสติกชีวภาพไปใช้จริงจึงได้จัดตั้งเครือข่าย2เครือข่ายโดยคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายหลัก2กลุ่มได้แก่หน่วยงานภาครัฐและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการวิจัยนะคะซึ่งได้แก่เครือข่ายการวิจัยพลาสติกชีวภาพแห่งยุโรปและเครือข่ายเมืองประวัติศาสตร์ต่อต้านขยะพลาสติกค่ะซึ่งสำหรับพาร์ทเนอร์ชิพต่างๆนะคะก็จะเห็นได้ดังภาพเลยค่ะว่ามีความร่วมมือจากหลายภาคส่วนภายในยุโรปนะคะค่ะแล้วก็สำหรับ Hall Hamburg นะคะได้ผลักดันระบบเศรษฐกิจ Circular นะคะโดยการใช้วิธีต่างๆดังนี้ค่ะสำหรับ WP3 นะคะ Identification and Test of Innovative Product Design WP4 Plastic Waste Collection Recycling and Littering ค่ะ WP5 นะคะ Pre-normative Research and Field Test WP6 Health and Environmental Safety WP7 Replication Policy Making Capacity Building and Upscaling ค่ะ WP8 Life Cycle Assessment Environmental and Economic WP9 Information Communication and Dissemination of Results ค่ะและสำหรับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนของประเทศไทยนะคะมีแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนทั้ง4ด้านมีดังนี้ค่ะ 1. นะคะด้านการผลิตภาคอุตสาหกรรมค่ะผลิตภัณฑ์มีความทนทานสามารถนำมาซ่อมแซมและรีไซเคิลใหม่การออกแบบเชิงนิเวศเศรษฐกิจปัจจุบันมีการนำเศษวัสดุเหลือใช้ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพและมูลค่าสูงขึ้นใช้หลักการ EPR ในการจัดการซากผลิตภัณฑ์เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่
เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสินค้าที่เป็นมิตรแก่สิ่งแวดล้อมเช่นสินค้าฉลากเบอร์ 5 ฉลากเขียวนำสินค้าที่ผ่านการใช้งานกลับมาปรับปรุงสภาพให้มีคุณสมบัติเหมือนของใหม่เช่นสินค้าสมาร์ทโฟนเป็นต้นข้อ2นะคะด้านการใช้งานและบริโภคสนับสนุนให้มีการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียว Eco Label Environmental Footprint เช่นผลิตภัณฑ์แสดงการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือที่เรียกว่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์การรับประกันสินค้าและบริการเช่นสินค้าฉลากสีเขียวที่พิจารณาผลิตภัณฑ์ว่าส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำหน้าที่เดียวกันโดยประเมินวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ด้านจัดการขยะมูลฝอยนะคะจากข้อมูลกรมควบคุมมลพิษปี 2560 พบว่าประเทศไทยมีปริมาณขยะมูลฝอยสูงถึง 27.4 ล้านตันแบ่งเป็นกำจัดอย่างถูกต้อง 11.7 ล้านตันกำจัดไม่ถูกต้อง 7.18 ล้านตันและนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ 8.52 ล้านตันโดยประเทศไทยได้ตั้งเป้าหมายในระยะยาวด้วยการส่งเสริมให้มีการลงทุนในด้านการจัดการขยะโดยปลดล็อกพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐส่งเสริมให้มีการรีไซเคิลทั้งขยะบ้านเรือนและบรรจุภัณฑ์ลดการกำจัดขยะด้วยวิธีฝังกลบเช่นกรุงเทพมีแผนกำจัดขยะมูลฝอยในระหว่างปี 2558 ถึง 2578 ให้ลดปริมาณขยะฝังกลบเหลือเพียง38%ภายในปี 2578 ปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดการขยะส่งเสริมให้มีการรีไซเคิลโดยสร้างความตระหนักให้เกิดการคัดแยกโดยใช้หลักการ 3Rs หลีกเลี่ยงการจัดการขยะที่มีการใช้พลังงานเกินความจำเป็นค่ะข้อที่ 4 นะคะด้านการใช้วัตถุดิบรอบ 2 พัฒนากฎหมายข้อบังคับด้านการจัดการขยะโดยกระทรวงมหาดไทยได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาตรา 19 กำหนดให้มีการปรับปรุงออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ง่ายต่อการนำกลับมาใช้ใหม่และเพิ่มสัดส่วนการใช้งานของวัสดุหรือชิ้นส่วนที่ได้จากการนำกลับมาใช้ใหม่ด้วยกระบวนการรีไซเคิลเพิ่มการใช้วัสดุรีไซเคิลภาครัฐได้มีการส่งเสริมการใช้งานและพัฒนาวัตถุดิบทดแทนที่ได้จากการรีไซเคิลจากขยะหรือของเสียโดยกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่จัดทำมาตรฐานการใช้วัตถุดิบรีไซเคิลและควบคุมการปนเปื้อนของสินค้ารีไซเคิลประกาศเรื่องการจัดการมูลฝอยพ.ศ. 2560 กำหนดให้มีการจัดภาชนะรองรับมูลฝอยเพื่อแยกประเภทมูลฝอยโดยกรมควบคุมมลพิษค่ะสำหรับเศรษฐกิจหมุนเวียนในการขับเคลื่อนหลักการ 3Rs สู่ 5Rs นะคะเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการจัดการขยะตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนกระบวนการซ่อมแซม repair และการนำเศษวัสดุมาทำเป็นของใช้ใหม่หรือ refurbish นะคะจึงจำเป็นจะต้องเลือกใหม่เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างเต็มรูปแบบโดยการใช้หลักการ 5R ประกอบด้วย reduce หรือการลดของที่จะทิ้งให้น้อยลงลดการสร้างขยะเพื่อลดปริมาณขยะ reuse การใช้ซ้ำยืดอายุการใช้งานหรือใช้ประโยชน์ให้มากขึ้น repair การซ่อมแซมสิ่งของต่างๆให้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ refurbish หรือการนำเศษวัสดุมาทำเป็นของใช้ใหม่และเพิ่มความสวยงามและสุดท้าย recycle การนำขยะ recycle ไปแปลสภาพผ่านกระบวนการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่นั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ติ้วต้องขอลาไปก่อนค่ะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ